สวัสดีครับผมเมื่อนี้คุณแม่เฒ่าผมก็ไปเก็บเห็ดดูสวีเดนครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดเพิงแม่นบ่ครับ ผมก็บ่รู้คือกันว่าแม่นเห็ดเพิงชนิดใดแต่ว่าก็มีแต่ดอกสวยๆนะครับ สวยงามตามนี่แหละครับ ถ้าอยู่เมืองไทยก็เต็มตาไว้อยู่เนาะครับเห็ดก็สิงามดอกใหญ่ครับผมจังได๋ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม